เรามาถึงลียงกันแล้วไปเดี๋ยวไปปั่นจักรยานแดดลงหัวเปี้ยงๆเลยรังลาไปนานฟิตเนสแย่ถึงแย่มากรอเนยก่อนกำลังมารีบๆมาละเนยมาแล้วก็เดี๋ยวรับกระเป๋าเสร็จไปรับรถแล้วก็ไปต่อจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพักกันที่เมืองเกรโนโบลก็จะขับไปอีกสักประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปเกรโนโบลซึ่งเมื่อกี้พี่บอกว่าอัลป์อยู่แค่เอื้อมนะคะ น่าจะมองไม่ออกแต่น้องอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นทั้งแถบเลยแค่เอื้อมมือถึงเนี่ยถึงแล้วเขาบ้านไงไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันวันนี้วันที่2ของการมาอยู่ที่ฝรั่งเศสเมื่อวานไม่นับได้ไหมเมื่อวานแลดูวุ่นวายมากเพิ่งเริ่มวัน เพราะว่าเราก็ทำงานด้วยวันนี้ทั้งวันก็คือทำงานเพราะไม่ได้ลาเพราะที่ยุโรปเนี่ยเขาสามารถมา work from ยุโรปที่ไหนก็ได้ในยุโรปที่เป็นยุโรปเนี่ยได้30วันฉะนั้นของพีเนี่ยขอที่ทำงานมาทำงานที่ฝรั่งเศสแล้วเดี๋ยวก็จะประกอบจักรยานแล้วรอดูตอนนี้แดดยังเปรี้ยงๆก็อาจจะออกไปปั่นสักเล็กๆน้อยๆจิบจอยให้ร่างกายนั้นได้รู้ว่าต้องออกกำลังกายบ้างไปเดี๋ยวไปปั่นจักรยานของเตรียมเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นแล้วก็ไปดูรถกัน พุ่งออกไปแดดลงหัวเปี้ยงๆเลย
รั้งลาไปนาน ฟิตเนสแย่ถึงแย่มาก อะไรเนี่ยว่าไปสิ ตัดหัวลงแล้วไปไหน ก็ไปต่อไงมันไปตัดฝั่งซ้ายอีกทางนึง แล้วก็กลับ ไป บ้าน หรือยังไง ออกมาทำไม ไอ้แค่ทาครีมก็ไม่คุ้มแล้วเนี่ยเดินออกมาแค่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเนี่ย โอเคงั้นก็เดินขึ้นไปอีกนิดเดียว ลากขึ้นไป ไอ้ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนเนี่ย ไปตั้งข้างบน ตรงนู้นมันมีที่มันจะสุดเนินละต้องบิดไปก่อน เดี๋ยวก็ลง ไปสเน็กฟิชได้เหรอ ไม่ได้ก็เข็นขึ้นไป รอเนยก่อนกำลังมา รีบมาละเนยมาแล้ว สู้มากใจสู้มากเพราะเมื่อกี้ elevation เหมือนแบบมันขึ้นสีส้มอ่ะ น่าจะประมาณ 7 8 6 ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป6 7 8 ทั้งทางที่จะปั่นวันนี้มันจะปีนขึ้น 670 อันเนี้ยรอไป 200ละเชือกเขานั้นสิอะไรนะ ไอ้อยากกลับบ้านแล้วไอ้ไม่อยากปั่นแล้วไอ้ไม่ชอบไม่สนุกเลย เราลงมาแล้ว ทางมันไม่ใช่ทางอ่ะเราก็เลยเดินลงเพราะว่าทางตอนแรกที่เราแมปไว้อ่ะเขาปิดให้นักวิ่งเทรคเนี่ยเขาวิ่งไม่ให้รถผ่านถึงเราจะเป็นจักรยานแต่ก็ไม่ได้ผ่านแล้วก็ไม่ปั่นย้อนขึ้นไปละ เลิก จริงๆมันไปต่ออีกนิดหน่อย
มันก็จะเป็นทางลงที่รถมันมา แต่ว่าก็เดินลงไป สมบุกสมบันหน่อย เป็นไงวันนี้ วันนี้ปั่นไป 11 กิโล เป้าหมายคือ40 เป้าหมายคือ 40 หักไป 10 หักไป 30 ถือว่าประสบความสำเร็จทุก1 กิโลเมตรถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จ11 โลก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จ ค่อยๆบิ้วไป เมื่อวาน 8 โล 8.9 วันนี้ 11 โลนิดๆเดี๋ยววันต่อไปก็ค่อยๆเพิ่ม พรุ่งนี้อยาก 15 ให้ โล ขึ้นเลยพูดเลยคืนเนี้ย 20 โล นัดกันประมาณออก8 โมงนะจ๊ะ ตอนนี้เรายังไม่ออกค่ะ ตอนนี้9 โมงครึ่ง เราปั่นออกมาจากฮัมบูร์กแล้วในที่สุดทั้งเส้นมันเป็นทางรถไฟสายเก่า แล้วเขาก็เลยปรับให้มาเป็นทางจักรยานทางคนเดินเล่นสถานการณ์ตอนนี้ บาดเจ็บแล้วนึงดูสภาพก่อนว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จ้ะ